ล่ห์จราชนตอนที่ 17ถ้าคุณไม่ใช่คนตระกูลหวินถ้าคุณไม่ใช่คุณชายใหญ่ตระกูลหวินคุณจางหัวเป็นเพื่อนสนิทผมความภักดีที่เขามีต่อจักรพรรดิญี่ปุ่นทำให้ผมซาบซึ้งมากสมน้ำหน้าเขาใครใช้ให้เขาอวดฉลาดเขากำลังทำหน้าที่ของเขา สายลับที่โง่เขลาไม่คู่ควรพักดีต่อประเทศของเราคนของหน่วยข่าวกรองตายไปคนหนึ่งใครใช้ให้เขาส่งข่าวโดยพลการ ถ้าเขาไม่รายงานจะถูกเปิดเผยไหมเขารู้ว่าผมมีสายข่าวอยู่ในหน่วยข่าวกรองทางทหารหลังจากถูกเปิดเผยเขากลัวว่าจะโยงมาถึงผมก็เลยจัดการให้ความจริงพิสูจน์แล้วว่าเขาไม่มีความสามารถเช้าวันนี้คุณส่งสัญญาณเตือนเข้าไปแล้วแท้ๆแต่เขาไม่ได้อยู่เงียบๆกลับเลือกที่จะลงมือต่อนี่ไม่ใช่คนโง่แล้วจะเป็นอะไรเขาถูกเหวินเย่หมิงกับหวินหงเซินบีบบังคับจึงทำลายหลักฐานคิดไม่ถึงว่าจะติดกับพวกเขาฉันไม่อยากฟังคุณพูดแก้ตัวให้คนโง่คุณโคโดต่อให้เขาทำผิดก็ไม่ได้ทำลายความภักดีของเขาคุณไม่มีสิทธิ์ใช้น้ำเสียงแบบนี้พูดให้ร้ายสหายที่จงรักภักดีต่อจักรพรรดิญี่ปุ่นฉันก็จงรักภักดีต่อประเทศถ้าฉันไม่ได้จงรักฉันขี้เกียจพูดเรื่องไร้สาระกับคุณขั้นต่อไปผมจะล่อเสือออกจากถ้ำทำให้คนคนนั้นอยู่เฉยไม่ได้นายต้องรักษาจังหวะไว้อย่าให้มากเกินไปในครั้งเดียวจะได้ไม่ถูกเขาแว้งกัดผมเข้าใจครับเอ๊ะเมิ่งอิงในขณะนี้ทำไมคุณยังไม่นอนอีกล่ะฉันต้องแช่ยานี้ไว้ก่อนเหล่าจางบอกว่ายานี้ต้องกินตอนเช้าและตอนเย็นถ้ากินไม่ตรงเวลาจะส่งผลต่อฤทธิ์ยาเอ๊ะคุณไม่ต้องสนใจหรอกรีบไปนอนเถอะได้แม่เดี๋ยวฉันชิมแทนแม่ก่อน ได้ ยานี้ขมเกินไปยาดีย่อมขมปาก แม่อดทนหน่อยนะ เออ พอได้ไหม ดีมาก พอดื่มยานี้หมดแม่ก็หายแล้ว อืมเป็นอะไรไปเหมือนใจไม่อยู่กับตัวเลย พี่ฮะคุณย่าถามพี่อยู่นะทำไมพี่ใจลอยแบบนี้งั้นเหรอเมื่อคืนยังดีๆอยู่เลยทำไมนอนไปคืนหนึ่งก็กลายเป็นแบบนี้ไปแล้วล่ะเอ๊ะแกไม่ได้ป่วยใช่ไหมไม่สบายตรงไหนเหรอ คุณย่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรจริงๆครับคุณย่าก่อนนอนอาจจะโดนลมนิดหน่อยไม่เป็นไรครับกินข้าวเถอะถ้าคุณไม่ใช่คนตระกูลหวินถ้าคุณไม่ใช่คุณชายใหญ่ตระกูลหวินผมก็หวังว่าผมจะไม่ใช่คุณชายใหญ่ตระกูลหวินไม่อยากเป็นคุณชายใหญ่ตระกูลหวินแล้วเหรอคุณย่าผมไม่ได้หมายถึงแบบนั้นเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันนะแกไม่อยากเป็นคุณชายใหญ่ตระกูลหวินนั่นบ้านหลังนี้แกก็ไม่อยากอยู่แล้วไม่ต้องการครอบครัวแล้วใช่ไหมไม่ใช่ครับคุณย่าเมื่อกี้ผมเวียนหัวเลยพูดผิดไปผมต้องการครับชาติหน้าผมก็ยังต้องการแต่
หืม แต่อะไรพี่ พี่พูดมาสิ คุณย่า เมื่อวานมีหลานบอกผมว่า เขาไม่ยินดีเป็นคุณนายน้อยตระกูลหวิน พวกเราสองคนเป็นไปไม่ได้ เพราะเขาบอกว่า ถ้าผมไม่ใช่คนตระกูลหวิน ถ้าผมไม่ใช่คุณชายใหญ่ตระกูลหวิน ก็คงดี ผมไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมเขาถึง คุณย่าอย่าโกรธนะครับ อย่าโกรธเขาเลยนะครับ คนอย่างเขามีนิสัยอ่อนไหวง่าย และขี้ขลาดแล้วเขาก็เพิ่งเสียพ่อไปเขาเลยค่อนข้างจริงจังเกินเหตุ ฮัลโหล ผมเอง มีอะไร งานแบบนี้ไม่ต้องให้ฉันไปหรอก อีกอย่าง นี่ก็หลายวันแล้ว ฉันไปก็สืบอะไรไม่ได้แล้ว ให้ฉันตรงพิงส่งลูกน้องไปสืบก็ได้นี่ทำไมต้องให้ฉันไปด้วย ฮัลโหล ฮัลโหล ประสาท หัวหน้า ทำมาได้ยังไง เมื่อคืนหัวหน้าหวินโทรมาหาฉัน ให้ฉันเอาสิ่งนี้ออกจากลิ้นชักของเขา แล้วเอามาให้หัวหน้าเช้าวันนี้ค่ะ เขาคิดจะทำบ้าอะไรอีก ในว่าวาดออกมาตั้งนานแล้ว ทำไมเพิ่งเอามาให้ป่านนี้ เขามีความคิดเป็นของตัวเองมาแต่ไหนแต่ไร เขาอาจจะคิดว่าตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีค่ะ เธอก็ถูกเขาล้างสมองเหรอ ขึ้นรถ ไปกับฉัน คราบเลือดหายไปจากตรงนี้ หลังจากเขาออกมาน่าจะมีคนคอยสนับสนุน แต่ตอนที่พวกเราตามไปถึงประตูหลังก็ไม่ได้ยินเสียงรถยนต์หรือเสียงมอเตอร์ไซค์ขับออกไปเลย ดังนั้นเขาน่าจะนั่งรถลากไปค่ะ เดินจากตรงนี้สามารถเข้าถนนหลักได้เร็ว และรอดพ้นจากพวกเรา วินหงสันทบ้าอะไรอยู่กันแน่ เขาให้ฉันมาครั้งนี้ ก็เพื่อพิสูจน์เรื่องหนึ่งให้ได้ เรื่องอะไรคะ คนที่แอบเข้าตระกูลวินในคืนนั้น มี2 คน เท่าแกซื้อซาลาเปา2 ลูก 2 ลูก 1 หยวน นี่ครับข้อต่อไปนะ เอาซาลาเปาไส้ผัก2 ลูกค่ะ ไส้ผัก 2 ลูก 1 หยวนนะ เท่าแก ได้ค่ะ ขาคุณยังไม่หายดีเลยนะ ไปพักเถอะผม นี่ ทำเอ ค่ะ ง เงิน ได้ เอากี่ลูกครับ ใส่ผัก2 ลูก ซาลา ครั เปา บ ไส้ผัก2 ลูกได้เลย มีหน้าล่ะ คืนนั้นเพื่อนร่วมงานที่เฝ้าอยู่หน้าประตูบ้านตระกูลหวินถูกพวกเดียวกันจัดการ แต่พอวันรุ่งขึ้นตอนไปตรวจสอบ กลับไม่มีใครบาดเจ็บที่ขาเลย ถ้าเป็น2 คนแล้วก็สมเหตุสมผลแล้วหนอนบ่อนไส้ในสาขามีหน้าที่กำจัดเพื่อนร่วมงานเรา และแอบเข้าตระกูลหวินเพื่อหาสมุดรหัสหนอนบ่อนไส้ไม่ได้รับบาดเจ็บเขาเลยไม่กลัวการตรวจสอบ เรามาลองพยายามกันอีกครั้ง ตอนนั้นบนถนนน่าจะมีคน อาจจะมีคนเห็นคนบาดเจ็บคนนั้นก็ได้ เธอไปตรวจสอบดูหน่อย ค่ะ เบาะแส2 อย่างที่อินหงเซินตามสืบ คุ้มค่าที่จะสืบต่อไป อีกอย่างตอนนี้ในมือของเราก็เท่ากับมีคนเป็น2 คน ขอแค่เปิดช่องโหว่จากพวกเขาได้ข้าว่าจะจับสายลับญี่ปุ่นได้ในไม่ช้า เรื่องของหลีเมี่ยวหานเธอดูแลต่อนะจำไว้ว่าห้ามให้เขาหนีไปได้ และห้ามปล่อยให้เขาตาย ค่ะ อาจารย์ มีคนที่รู้เรื่องหลี่เมี่ยวหานมากแค่ไหนเหรอคะ รองหัวหน้าจูกับหัวหน้าแผนกไม่กี่คน เข้าใจแล้วค่ะ พวกนาย2 คนไปหาแฟ้มคดีของจางหัว ไม่ว่าจะเป็นคนหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับเขา เขาเคยมีแฟนกี่คน เคยเป็นเพื่อนกับใคร ชอบไปร้านอาหารแบบไหน ไปตรวจตาที่โรงพยาบาลเป็นประจำหรือเปล่า หมอเจ้าของไข้คือใคร เอามาให้ฉันดูทั้งหมด ครับ
ถึงคนที่โทรหาจางหัวจะหายลับไปแล้ว แต่สถานที่ที่โทรมายังอยู่แน่ๆหลิวเชาให้พาคนไปตรวจสอบให้ละเอียดด้วยนะ แล้วก็สถานการณ์ของบริษัทซุ่นเต๋อด้วย เริ่มปฏิบัติการได้ ครับ หัวหน้า ไป อยู่ตรงนั้น ผู้กำกับคะ นั่ง นั่งสิ สวัสดีค่ะผู้กำกับ ไม่เจอกันนานเลยนะคะ นั่นสิ ช่วงนี้ยุ่งๆเหรอคะ ช่วงนี้กำลังอ่านบทละคร ช่วงนี้หลี่เมี่ยวหานดูเหมือนจะว่างมาก เขานอนตื่นเกือบเที่ยงทุกวัน หลังจากตื่นแล้ว จะนัดใครสักคนกินข้าว และไปเดินเล่นที่ห้างสรรพสินค้า ดื่มกาแฟดูหนัง บางครั้งก็เจอผู้กำกับ ตอนกลางคืนจะไปเที่ยวบาร์เต้นรำกับผู้ชายไม่ซ้ำหน้า บางครั้งก็นอนค้างคืนด้วยกัน ภายนอกดูเหมือนว่าการคบหาเพื่อนในชีวิตของเขาไม่มีกฎเกณฑ์อะไร เหมือนว่าทุกครั้งขึ้นอยู่กับอารมณ์ แต่ฉันคิดว่าการไม่มีกฎเกณฑ์ของเขาเป็นกฎเกณฑ์อย่างหนึ่ง เขาจงใจรักษาคนที่ดูเหมือนสนิทสนมไว้ แต่ความจริงแล้วมีชีวิตทางสังคมแปลกแยก เธอแน่ใจเหรอว่า เขาไม่รู้ว่าเธอสะกดรอยตาม ฉันแน่ใจค่ะ ฉันรักษาหลักการที่ไม่ตื่นตระหนก เขาไม่รู้แน่นอนค่ะ รีบทำลายสถานการณ์แบบนี้ให้เร็วที่สุด ฉันไม่สนใจชีวิตส่วนตัวของสาวสังคมนั่นเลย ค่ะ วินหงเซิน พูดสถานการณ์ทางฝั่งนายหน่อย คนที่โทรหาจางหัวหายลับไปแล้ว คนสนิทและญาติที่ค่อนข้างสำคัญของคนนี้ ผมจับตาดูไม่หมดแล้ว ไม่มีอะไรผิดปกติ แฟ้มคดีของจางหัวผมตรวจสอบแล้ว ผมสันนิษฐานเขาอาจจะไม่ใช่คนจีน แฟ้มคดีของเขาเขียนไว้ว่าจางหัวอายุ 40 ปี เกิดที่เจิ้นเจียงปีที่ 25 ซึ่งก็คือปี 1899 จบมัธยมอายุ 16 เข้ากองทัพตอน 17 ก่อนอายุ 30เขาเป็นคนธรรมดามาก ตอนนี้เข้าสมาคมเสื้อน้ำเงินเขาเปลี่ยนประกายขึ้นเรื่อยๆและได้รับความชื่นชมจากอธิบดีใต้จุดนี้ที่ผมสงสัยคนที่แตกต่างกันมากทั้งก่อนและหลังแบบนี้ ถ้าจะพูดว่ามันเป็นการสะสมพฤติกรรม เหตุผลนี้มันก็ดูฝืนเกินไป แต่ที่น่าแปลกใจยิ่งกว่านั้นคือ ก่อนเขาอายุ 30 ปี เขาไม่ได้ทิ้งรูปถ่ายอะไรไว้เลย มีคนปกปิดตัวตนที่แท้จริงของเขาสินะ ใช่ครับ สถาบันศึกษาวัฒนธรรมเอเชียตะวันออกชื่อนี้ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดี ตั้งแต่มันก่อตั้งขึ้น ก็สร้างสายลับญี่ปุ่นที่มีความสามารถจำนวนมาก ภายใต้ชื่อการศึกษาที่ประเทศจีน พ
ผู้นักศึกษาที่เรียนจบส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ประเทศจีนต่อแทรกซึมเข้าไปในหน่วยงานด้านการทหาร การเมือง และการศึกษาของประเทศจีน นี่เป็นจุดที่น่าสงสัย โดยเฉพาะเมื่อญี่ปุ่นเริ่มลุกรานประเทศจีนขนาดใหญ่ สถาบันศึกษาวัฒนธรรมเอเชียตะวันออกก็เลยฉีกหน้ากากและให้ความร่วมมือกับกองทัพญี่ปุ่น ในการลุกรานประเทศจีน คุณก็สงสัยว่าจางหัวก็เป็นสายลับที่จบจากสถาบันวัฒนธรรมเหรอ ใช่แล้ว อีกอย่างเท่าที่ผมรู้ ยาสุจิโอกามูระได้ส่งทีมสายลับเชิงกลยุทธ์ไปยังเมืองใหญ่ต่างๆของประเทศจีนอย่างต่อเนื่อง แฝงตัวอยู่ในหน่วยงานสำคัญต่างๆ เป้าหมายคือชิงความได้เปรียบในเรื่องข้อมูล เพื่อเอื้ออำนวยให้กับทุกสนามรบ คุณรู้ได้ยังไง ผมย่อมมีสายข่าวของผม สายข่าวของคุณให้เบาะแสมากกว่านี้ได้ไหม อย่างเช่น ผู้สายลับเชิงกลยุทธ์คอยซุ่มโจมตีอยู่ที่ไหนในฉางซา หรือว่าพวกเขาเคยให้ข้อมูลอะไรที่มีค่าสามารถผลักดันพวกเราได้ หัวหน้าหลิง ถ้าคุณยังถามแบบนี้อีก สายข่าวของผมคงไม่ถูกคุณแย่งไปเหรอ คุณไม่บอกผมก็แย่งมาได้ โอเค พูดจบแล้วเหรอทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ นอกจากทะเลาะกันแล้วก็รักษาความเงียบกันใช่ไหมพวกนายทุกแผนกส่งคนออกไปตรวจสอบตัวตนที่แท้จริงของจางหัวจำไว้ว่า ฉันต้องการแค่ผลลัพธ์ ครับ แม่ แม่ แม่ทำไมอาเจียนเป็นเลือดเยอะขนาดนี้ แม่รอฉันเดี๋ยวนะที่จะไปเรียกรถลากมา พวกเราไปโรงพยาบาลกันฉันบอกเลยว่ายามีปัญหายังไม่ยอมรับอีก แม่สามีฉันกินยาของนายและอาเจียนเป็นเลือดคนแจ้จังเห็นชีวิตคนเป็นผักปลาไปป้าตำรวจฉัน คุณนายถังคุณนายถัง ไปสิไปเดี๋ยว คุณนาย นี้ ถังฟังผมก่อน คุณนายถังจะโทษผมไม่ได้นะ คราวก่อนคุณให้ผมเพิ่มยาดีๆให้ ผมก็เพิ่มไปแล้วไง เพราะร่างกายเขาอ่อนแอไม่ควรบำรุงมากไป อย่ามาพูดเหลวไหลนะฉันเพิ่งได้ยินว่าเพิ่มยาดีแล้วทำให้คนกระอักเลือดคิดว่าฉันหลอกได้ง่ายๆเหรอจะบอกให้นะคุณแจ้จังถ้าวันนี้นายไม่ให้คำอธิบายฉันไม่จบกับนายแน่ หัวหน้า นี่คือโรงแรมที่หลีเมี่ยวหานพักอยู่ และคนที่เขาติดต่อด้วย นายดูนะว่าจะพอช่วยได้ไหม ครับ ไปเถอะ ครับ ครูใหญ่เว่ยครับ ผมอยากจัดพิธีมอบเงินบริจาคที่เหมาะสม คืออย่างนี้ครับ ผู้บริจาคเหล่านี้ ส่วนหนึ่งอยากสนับสนุนการศึกษาจากใจจริง แล้วก็ส่วนหนึ่งอยากมีชื่อเสียง งั้นสำหรับพวกเราแล้ว ควรจะช่วยให้พวกผู้บริจาคที่ไม่เห็นแก่ตัวมีชื่อเสียง ส่วนพวกคนที่เห็นแก่ตัวก็ยิ่งต้องทำในสิ่งที่เขาชอบ มันเรียกว่าเติมเต็มซึ่งกันและกัน งั้นก็ดีครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งทางสำนักข่าวเอง ส่วนรายละเอียดขั้นตอนให้คุณจัดการ ได้ค่ะ ฉันจะรีบร่างขั้นตอน ถึงตอนนั้นจะให้คุณดู ครับ โทรศัพท์ครับ ฮัลโหล เดี๋ยวผงฉี หืม สายคุณน่ะ ผมเหรอ โทรหาคุณ ฮัลโหล คุณชาย ในที่สุดก็ติดต่อคุณได้สักที ผมมีเรื่องด่วนจะบอกกับคุณ เรื่องอะไร เช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากหลีเมี่ยวหานนอนกับจิ้งโก้เฉียง ก็โทรออกไปข้างนอก1 สาย คุณไปเหยื่อที่เราวางไว้ติดกับแล้วค่ะ เธอต้องระวังให้ดี อย่าให้เขามองออก คุณก็รอดูเถอะ คุณฟังผม ไม่ต้อง ก่อน ตำรวจเลย ฟังผม จะให้ตำรวจตัดสิน ฟังก่อนครับคุณนาย ไปสิ ถัง ฉันไม่ฟังนายแล้ว โธ่พี่สะพ้ยพวกเราเป็นเพื่อนบ้านกันเจะหน้ากันอยู่ทุกวัน มีอะไรก็พูดจากันดีๆสิคะ พี่ก็ดูสิตีก็ตีแล้วด่าก็ด่าแล้ว เรื่องนี้พี่ต้องคิดวิธีแก้ไขปัญหาสิ เอาแบบนี้ไหม พี่ว่ามาพี่คิดจะทำยังไง ฉันจะทำตามที่พี่บอก ได้ เงินค่ารักษาแม่สามีฉันพวกเธอต้องออกให้ อ๋อ แล้วก็ต่อไปยาบำรุงแม่สามีฉันพวกเธอก็ต้องรับผิดชอบ นี่ ฮะ เดี๋ยว พี่สะพ้ยอาการป่วยของคุณป้าเป็นหนักมากจริงๆโถเอ้ยบอกตามตรงก็แล้วกัน ร่างกายคุณป้าเนี่ยรับยาดีๆไม่ไหวหรอก เอ้า จะโทษพวกเราทั้งหมดไม่ได้นะ หมายความว่าฉันใส่ร้ายพวกเธออย่างนั้นเหรอฉันเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาล หมอบอกว่าพวกเธอใช้ยาผิด เกือบจะถึงแก่ชีวิต นี่น่ะเหรอตระกูลแพทย์แผนจีนทุย
ฉันว่าพวกเธอน่ะเป็นหมอเถื่อน ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ อีกไม่นานต้องปิดกิจการแน่ ไม่ได้คุณนายถัง คุณก็พูดให้มันดีๆหน่อยเถอะ คุณแค่อยากขูดรีดเงินไม่ใช่เหรอบอกราคาที่อยากได้มาก็พอ อย่ามาปากเสียแถวนี้ มีอย่างที่ไหน พูดอี กัน ทีสิจะขุดเรียดเงินยังไง คุณนายถังอยากขุดรีดเงินพวกนาย นั่นเป็นการไว้หน้าพวกนายจะไม่รับไว้หรือไง เธอมาได้ยังไง ฉันได้ยินว่าบ้านพี่เกิดเรื่องก็เลยรีบมาดู พี่วางใจเถอะ ฉันไม่ยอมให้คุณนายใหญ่ถูกรังแกฟรีหรอก นี่ มาที่จริงแล้ว ฉันก็ไม่ได้คิดจะทำอะไรหรอก ฉันแค่อยากให้เขาชดใช้เงินค่ารักษาให้ฉันน่ะ ที่จริงเขาก็ไม่ได้โกหกฉัน หมอก็บอกว่าแม่สามีฉันร่างกายอ่อนแอ กินยาดีมากไปไม่ได้ ฉันเลยคิดว่า ขอแค่พวกเขาจ่ายค่ายานี้ให้ เรื่องนี้ก็ถือว่าแล้วกันไป อย่าทำให้เขาลำบากใจเลย พาพวกเขาสองคนออกไปรับลม ให้มีสติหน่อย เออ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  พี่สาวแสนดีของฉัน ถ้าพี่คิดแบบนี้จริง ๆ ก็โง่เกินไปแล้วนะ ง้อเหรอ พี่คิดดูสิ พี่อยากได้ไข่ไก่1 ตะกร้า หรืออยากได้ไก่ที่ออกไข่ได้ฝูงหนึ่ง หมายความว่าอะไร อาการป่วยของคุณนายใหญ่รักษายากจริง ๆ ถ้าต่อไปเขามีอาการกำเริบอีก แล้วจะเอาค่ารักษามาจากไหนล่ะ เงินค่ารักษาครั้งหน้า ก็มาเอากับพวกเขาไม่ได้แล้ว นี่มันก็มากเกินไป ฉันไม่ได้บอกให้มาเอาเงินกับพวกเขา ฉันจะบอกว่าพี่ต้องมีแผนระยะยาว แผนระยะยาวยังไง เงินครั้งนี้อย่าเพิ่งให้พวกเขาจ่าย หากเงินต้นไปลงทุน แบบนี้จะได้รับเงินปันผลช่วงปลายปี ไม่ได้มีแค่เงินค่ารักษาคุณนายใหญ่ ยังช่วยค่าใช้จ่ายในครอบครัวพี่ได้ด้วยยิ่งไม่ต้องพูดถึงพี่เขยเป็นคนของทางการ เรื่องที่พี่เอาไปเก็บค่าคุ้มครอง มันไม่ค่อยดี แล้วจะส่งผลต่อการเลื่อนขั้นเขาด้วย ทำแบบนี้ได้เหรอ คงไม่เกิดเรื่องใช่ไหม จะเกิดเรื่องได้ยังไงมีฉันอยู่ จินกุ้ยเหล่าถังบอกฉันเสมอว่าทำดีต้องได้รางวัล เธอดีกับฉันขนาดนี้ ฉันไม่รู้จะขอบคุณเธอยังไงแล้ว พี่ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก ฉันน่ะแค่อยากสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพี่เขยน่ะ เธอพูดแบบนี้ห่างเหินเกินไปแล้วนะ หลายปีมานี้เราสองพี่น้องไปมาหาสู่กันบ่อย แต่พี่เขยกับฉันยังคงห่างเหินกันอยู่ เขาก็เป็นคนแบบนี้แหละ หัวแข็งเธออย่าไปใส่ใจเลยนะ ฉันไม่ได้ใส่ใจ ฉันน่ะอยากสนิทกับพี่เขยด้วยใจจริง ฉันไม่กลัวที่จะบอกพี่จนหมดเปลือกนะ ถ้าต่อไปคุณไปของเรามีปัญหาอะไร ถ้าพี่เขยยื่นมือมาช่วย แบบนี้ก็จะผ่านไปได้ด้วยดีใช่ไหม ใช่ ได้ เอาตามนี้แล้วกัน เราหัวหน้า นั่ง พูดมาเถอะ สถานการณ์เป็นแบบนี้ครับ เมื่อวานซืนประมาณ 13:19 นาทีวินหงเซินโทรไปเซี่ยงไฮ้จากตู้โทรศัพท์สาธารณะที่ถนนเซียงฐาน ใช้เวลาไม่ถึง 2 นาที ผมฝากคนไปสืบมาแล้ว ปลายสายที่เซี่ยงไฮ้คือตู้โทรศัพท์สาธารณะ ส่วนที่ว่าใครเป็นคนรับ ผมยังสืบไม่ได้ คุณต้องคิดหาวิธีอื่นแล้ว ไม่ต้องเปลืองแรงหรอก เรื่องแบบนี้เดิมทีใครเร็วใครได้ ตอนหาปลายสายที่หงเซินโทรเจอ เวลามันก็ล่วงเลยไปแล้ว ถ้าคนคนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญ มันก็เพียงพอให้เขาปกปิดร่องรอยหมดแล้ว หัวหน้า นี่ รองหัวหน้า อ่าเราหัวหน้าวินหงเซินฉลาดเกินไป ผมไม่กล้าจับตาดูอย่างใกล้ชิด อีกอย่างพี่ชายเขาก็ไม่ใช่คนที่ผมจะล่วงเกินได้ ต่อไปผมยังต้องอยู่ที่ฉางซาอีก เลิกบ่นได้แล้ว ฉันก็ไม่ได้หวังให้นายจับตาดูเขา เออเออ เขียนไว้ชัดเจนหมดแล้ว พี่คะ ลองตรวจดูสิ ได้
านหนังสือได้บางตัว แต่แกล้งทำเหมือนจังเลยนะ ได้ เอาแบบนี้ก็ได้ อ้าวงั้นก็เซ็นชื่อประทับนิ้วมือเถอะ มาค่ะ นี่ เมื่อกี้เธอตรวจดูแล้ว ไม่มีปัญหาใช่ไหม เธอก็รู้ว่าฉันอ่านหนังสือได้แค่บางตัว ชื่อของฉันเหล่าถังก็บังคับให้ฉันฝึกเขียนนะ พี่วางใจเถอะนะไม่มีปัญหาแน่นอน ได้ เดี๋ยวฉันจะไปคุยกับเหล่าถังเอง เธอวางใจได้เขาจะต้องซึ้งน้ำใจของเธอแน่ งั้นก็ดีเลย ไอโยเว คุณชายรอง เชิญนั่งครับ ไอโยเว คุณชายใหญ่ของผม เชิญนั่งครับ ยินดีต้อนรับครับ ช่างเป็นเกียรติของผมจริงๆ หลายวันนี้ไม่ได้เจอคุณ ผมคิดถึงคุณมาก เข้าประเด็นเลยนะ เรื่องของหลี่เมี่ยวหานสื่อไปถึงนายแล้ว ฉันรู้อาหยางบอกฉันแล้วมีบางเรื่องที่นายไม่สะดวกบอกฉัน ฉันไม่ถาม นายก็เลือกบอกเรื่องที่บอกฉันได้ ไม่แน่ว่าฉันอาจช่วยได้ กำลังหาอยู่แต่ว่าดำเนินการได้ไม่ค่อยราบรื่น ยังหาช่องโหว่ใหม่ไม่เจอ ถ้าทางหลี่เมี่ยวหานไม่มีช่องโหว่งั้นก็ไม่มีทางอื่นแล้วเหรอ พี่คำพูดของพี่ถือว่าเตือนผม ตอนนี้พวกเราเพ่งความสนใจทั้งหมดไปที่เหลียเมี่ยวหาน ดังนั้นจึงมองข้ามเรื่องอื่นไป ขอแค่เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเหลียเมี่ยวหานไม่ว่าจะเป็นหรือตายต้องตรวจสอบให้หมดจิ้นกัวเฉียงชีเหวินจื้อเอาจริงสิเหมือนยี่หมิงบอกว่าชีเหวินจื้อนั่งเรือข้าแรงของไปชิ่งขุยไป และตอนที่ผมเพิ่งกลับฉางซาหมอนี่ก็ส่งคนไปจับผมที่สถานีรถไฟ ผมลืมเขาไปสนิทเลย 2 ปีมานี้ไปชิ่งขุยทำเรื่องสกปรกไม่น้อยทำไมยังอยู่ดีมาตลอดไม่มีใครหาเรื่องเขาเลยล่ะ แม้แต่คนหน่วยข่าวกรองยังทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นนายรู้ไหมว่าทำไม ทำไม เขามียันคุ้มภัย2 ใบ ใบแรก เขาได้สร้างเครือข่ายผลประโยชน์ที่ซับซ้อนขึ้นทำไมเขาถึงเอาของเถื่อนผิดกฎหมายส่งเข้าส่งออกและเรือหลายลำของเขาแล่นไปแล่นมาก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องทำไมถึงไม่มีใครไปตรวจสอบเขา พวกตำรวจรับเงินสินบน ในนี้มีผลประโยชน์ของคนมากมาย ไม่มีใครกล้าไปหาเรื่องง่าย มีหน้าล่ะชีเหวินจื้อถึงนั่งเรือของไปชิ่งขุยในเรื่องนี้หลิงหานก็เป็นคนสืบได้ เขาดูเป็นคนโหดๆแต่เขาจัดการเรื่องนี้ได้อย่างนุ่มนวลมาก แต่ทำไมผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันมีอะไรไม่ชอบมาพากล แล้วยันใบที่2ของไปชิ่งขุยล่ะ ๆ อย่างนั้นนายเลยคิดว่า ไปชิ่งขุยช่วยคนทำเรื่องไม่ดีมากมาย แน่นอนว่าเขาต้องรู้ความลับของคนพวกนี้ ใช่แล้วไม่ว่าจะฆ่าคนวางเพลิงหรือลักพาตัวขู่กันโชคก็หนีไม่พ้นผู้ซื้อและผู้ขายเขาทำเรื่องไม่ดีตั้งมากมาย และทำเพื่อตัวเองทั้งหมดกันเหรอ ความจริงนะมันตรงกันข้าม กับที่นายคิดเลย มีหลายเรื่องเขาไม่รู้จริงๆว่าใครเป็นคนจ้างวานเขาน่ะจะวางตู้จดหมายไว้หน้าประตูเซียวเหยาจุยถ้านายอยากจ้างวานเขาแค่ใส่จดหมายลงไปในตู้จดหมายต้องวาดลูกเต๋าบนซองจดหมายด้วย ทุกวันตอนเที่ยงคืนไปชิ่งขุยจะให้คนไปเปิดตู้จดหมายนี้ตรงเวลา ถ้าหากเขารับเขาจะเปิดประตูเล็กของประตูข้างที่ประตูหลัง นายใส่เงินเข้าไปงานนี้ถือว่าสำเร็จแล้ว เขานี่เจ้าเล่ห์จริงๆ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครจ้างวานเงินมางานเดิน ถ้าแบบนี้ก็ปลอดภัยจริง นายจึงทำอะไรเขาไม่ได้ไงล่ะ ต่อให้นายซ้อมเขาจนตาย ซ้อมจนพิการ เขาก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนจ้างวาน ๆ พี่ใหญ่ผมกลับคิดว่าเรื่องนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่พวกเราคิด อีกอย่างคนอย่างเขาไม่มีทางรู้หรอกผมเดาว่าเขาน่าจะมียานคุ้มภัยอีกใบ เอามาใช้ในตอนสำคัญที่สุด ดังนั้นนายเลยคิดว่า เขาเก็บไว้อยู่ในใจใช่ไหม ผมเดาว่าเขาไม่เพียงเก็บไว้ในใจ แต่ยังเก็บไว้ทั้งหมดอีกด้วย เรื่องนี้ให้ฉันไปจัดการได้ไหม
นายไม่ต้องพูดมาก เรื่องที่เขาลักพาตัวคุณย่า ฉันจำมาตลอด ฉันต้องสั่งสอนให้เขาได้สติให้ได้ เอาตามนี้ละรอข่าวจากฉันแล้วกัน จริงสิ ยังมีอีกเรื่องซิวหวงบอกฉันว่า หลังจากหลี่เมี่ยวหานค้างคืนกับจิ้นกัวเฉียงเช้าวันรุ่งขึ้นก็โทรออกไปนอกห้องหนึ่งสาย โทรหาใคร ห้องทำงานของจงฟัง เป็นเขานี่เอง ซิวเซินจงฟางใช่คนที่อยู่เบื้องหลังหลี่เมี่ยวหานหรือเปล่า ก่อนหน้านี้นายก็เคยพูดไม่ใช่เลย ไม่มีใครเข้าไปพัวพันในเรื่องนี้อย่างไร้เหตุผล ฉันคิดดูแล้ว เรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ ไม่ว่าครั้งไหนๆก็มีเงาของจงฟาง ใช้ได้เลยนี่ พี่ดูเหมือนว่าช่วงนี้ พี่จะพัฒนาขึ้นเยอะนะ ฉันพูดเรื่องจริงจังกับนายอยู่นะ จงฟางใช่คนที่อยู่เบื้องหลังหลี่เมี่ยวหานหรือเปล่า ไม่ใช่ มั่นใจมากขนาดนั้นเลย ผมสงบมากต้องเผชิญหน้ากับเขา ไม่รู้สึกหวาดกลัว แต่ตอนที่ผมตามหาคนคนนั้นพอผมคิดถึงเขา ผมก็รู้สึกเย็นว่าบไปทั้งตัว งั้นก่อนหน้านี้ตอนที่นายไปมาหาสู่กับเขา นายไม่รู้ว่าเขาคือคนที่อยู่เบื้องหลังหลี่เมี่ยวหาน ตอนนี้รู้แล้วว่าผมก็ไม่หวาดกลัว ผมไม่รู้สึกถึง กลิ่นอายแบบนั้นบนตัวเขาเลย กลิ่นอายอะไร บ้าคลั่ง บ้าคลั่งแบบมีสติปัญญา คุณคนนั้นอยู่หน่วยข่าวกรองเลย ทำไมพี่ถึงถามแบบนี้ นายบอกฉันว่านายต้องเข้าหน่วยข่าวกรองถึงจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้อาหยางก็เห็นด้วยที่นายเข้าหน่วยข่าวกรองคำตอบนี้เห็นได้ชัดเจนเลย พี่ เรื่องนี้พี่ไม่ต้องถามมามาก พวกเราดื่มชากัน ได้ดื่ม ถึงแม้จงฟางจะค่อยๆโผล่หางออกมา แต่อินหงเซินไม่ได้รีบร้อนแต่ต้องเขา เพราะว่าเขาไม่ใช่บุคคลสำคัญที่สุด เก็บเขาไว้มีประโยชน์มากกว่าจับ คนที่น่ากลัวจริงๆ คือคุณอูที่ลึกลับและปรากฏตัวอยู่ทุกที่ เขาจะเป็นใครกันแน่ สวัสดีครับหัวหน้า หัวหน้าหวินคะ หืม รองหัวหน้าออกไปแล้ว มีธุระอะไรเหรอคะ ฝากฉันไปบอกให้ไหมคะ อ๋อ แค่มีสถานการณ์ใหม่นิดหน่อย ถ้ารองหัวหน้าไม่อยู่รอเขากลับมาค่อยบอกแล้วกัน ค่ะ จูเหอไม่อยู่ในสาขาอีกแล้ว ดูเหมือนว่าเหยื่อที่ตัวเองวางไว้จะติดกับ หลิงหานก็กำลังตรวจสอบจูเหออยู่ ถึงแม้จะพิสูจน์ไม่ได้ว่าจูเหอมีปัญหา แต่อย่างน้อยก็แสดงว่า จูเหอมีจุดที่น่าสงสัย แต่หลิงหานจะเชื่อถือได้เหรอคนเราทำผิดพลาดกันได้ หลิงหานก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น แต่ว่าตั้งแต่หลี่เหลียงมาจนถึงจางหัว ถึงหลิงหานจะทำพลาดเล็กน้อย แต่ผลลัพธ์ที่ตามมากลับถึงแก่ชีวิต วินหงเซินไม่อยากคาดเดาคนอื่นด้วยเจตนาร้าย แต่เขาไม่เชื่อว่าสายลับที่มีความสามารถโดดเด่น จะทำพลาดเล็กน้อยติดต่อกันแบบนี้ได้ ทำไมคุณไม่ออกไปล่ะ ยินดีต้อนรับครับ เชิญ คุณก็ไม่ได้ออกไปเหมือนกัน คุณไม่ได้ไปตามหลีเมี่ยวหานแล้วเหรอ ฉันให้เฉินตงผิงไปแล้ว ฉันมีความคิดหนึ่ง อยากให้คุณช่วยวิเคราะห์ให้ฉันหน่อย ย่อ หัวหน้าเหวินมาขอร้องผม แต่ผมได้ยินว่าหัวหน้าเหวินไม่เคยฟังความคิดเห็นของคนอื่น ฟังแค่หัวหน้าสาขาคนเดียวนึกไปถึงว่าวันนี้จะมาขอให้ผมช่วยวิเคราะห์ด้วย คุณคิดว่าปัญหาที่ผมวิเคราะห์แม่นยำมากเหมาะกับการใช้อ้างอิง แถมดูหล่อเป็นพิเศษด้วย ใช่ไหมล่ะ แม่นบอ
หัวหน้าสาขาบอกว่าถือเป็นการละอายที่เป็นคุณธรรมที่ดี ให้ฉันฟังความเห็นของคนอื่นบ้างเป็นครั้งคราว ถึงอาจจะไม่มีประโยชน์ แต่ก็ไม่ได้มีผลเสียอะไร ได้ คุณย้ำให้ผมบ้างเป็นครั้งคราว ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วพูดมาเถอะ คุณมีความคิดอะไร ฉันอยากใช้หลี่เมี่ยวหานล่อจับนักฆ่าคนนั้น เรื่องนี้ ผมเกรงว่าจะยากนิดหน่อย คุณลืมแล้วเหรอ ในสาขาของเรามีหนอนบ่อนไส้ คุณจับตาดูหลีเมี่ยวหาน แน่นอนว่าคนญี่ปุ่นรู้ตั้งนานแล้ว ถึงแม้ว่าตอนนี้หลีเมี่ยวหานจะดูเหมือนปกติดีทุกอย่าง แต่นี่อาจจะเป็นแผนการที่อยู่เบื้องหลังคนนั้น ถ้าพวกเขาอยากใช้หลีเมี่ยวหานมาดึงพวกเราไว้ เพื่อถ่วงเวลาการสืบสวนของเรา ถ้าหากคุณลงมือกับหลีเมี่ยวหาน พวกเขาจะต้องเสียสละเรือเพื่อรักษาขุน ไม่หลี่เหลียงเพิ่งตาย ต่อมาก็เกิดเรื่องกับจางหัว ตอนนี้หนอนบ่อนไส้ต้องระวังตัวมากแน่ๆฉันคิดว่าเขาไม่มีทางพูดเรื่องหลี่เมี่ยวหานออกไปแน่ เพราะในสายตาเขาหลี่เมี่ยวหานเป็นคนไม่สำคัญไม่มีค่าเท่าไหร่ ในขณะที่คนเป็นสายอย่างหลี่เมี่ยวหานไม่รู้เรื่อง ความหวังที่จะล่อจับนักฆ่าคนนั้นก็มีมากขึ้น คุณเคยบอกความคิดนี้กับหัวหน้าสาขาหรือยัง ตอนนี้ยัง ตั้งแต่ปาเกอตายไป งานของพวกเราก็เลยไม่มีความคืบหน้ามากนัก ตอนนี้คุณเปิดเผยเรื่องสายลับเชิงกลยุทธ์แล้ว เขาจึงไม่กล้าเสี่ยงอันตรายอีก เพื่อความมั่นคงจะบุ่มบ่ามไม่ได้ แต่ฉันคิดว่าเรื่องนี้จะไปนต้องเสี่ยงอันตราย เห็นได้ชัดว่านักฆ่าคนนี้มีค่ามากกว่าหลี่เมี่ยวหานซะอีก ที่แท้ คุณไม่ได้มาให้ผมช่วยวิเคราะห์ คุณอยากดึงผมไปเป็นพวก ถ้าปฏิบัติการนี้สำเร็จ ทุกอย่างก็ต้องราบรื่น แต่ถ้าล้มเหลวแล้วล่ะก็ ผมก็ต้องกลายเป็นแพ้รับบาป เพราะว่าแผนการแบบนี้ ฟังดูเหมือนเป็นของผมมาก ส่วนคุณก็แค่ถูกยกยงให้คล้อยตาม สหายหวนเย่หมิง คุณกำลังหลอกผมอยู่นะ คุณจะทำไหม ไม่ทำ คุณรอก่อน คุณมีเรื่องอะไรปิดบังผมอยู่ใช่ไหม คุณไม่มีเรื่องปิดบังฉันเหรอ อย่างเช่น สายข่าวของคุณ คุณไม่คิดจะพูดอะไรหน่อยเหรอ สายข่าวที่หูตากว้างไกลของคุณเขาจะต้องช่วยคุณสืบข้อมูลเกี่ยวกับ เครือข่ายสายลับในฉางซาได้แน่ บอกตามตรง เรื่องนี้ไม่ได้ง่ายดายอย่างที่คุณคิด ทางที่ดีคุณอยากเข้ามายุ่ง ดูเหมือนว่าในใจของคุณ ไม่มีใครมีคุณสมบัติเป็นสหายร่วมรบกับคุณได้ พูดอะไรแปลกชั้นบนเลยครับ คุณไป แขกที่อินหงฉีเชิญมาเป็นลูกชายคนตำแหน่งสูงๆทั้งนั้น ไร้สาระ คุณว่าเขามีเจตนาอะไร เกี่ยวกับคุณช่าเขาหรือเปล่า ตอนนั้นเสี่ยวเตาพูดขู่ไว้รอหงฉีออกมาจะคิดบัญชีกับพวกเรา วันนี้กลับมาอุดหนุนอีกแล้ว แถมให้เงินพวกเราด้วย เขาคงไม่คิดสงบศึกหรอกนะ นายโง่หรือไง ไม่เห็นเลยว่าเขาเชิญใครมา ลูกชายของนายกเทศมนตรีและน้องชายของทหารยศสูงในกองทัพ เห็นได้ชัดว่าต้องคิดบัญชีย้อนหลังแน่แน่ คุณชายใหญ่ไม่ต้องห่วงหรอก เรื่องของคุณก็คือเรื่องของพวกเรา พวกเราทุกคนน่ะต้องกู้ศักดิ์ศรีคืนมาให้ได้ เพื่อความชอบธรรม ใช่แล้ว คุณตกลงพวกเราก็ตกลง แฟ
ฝากด้วยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ คุณหยินเชิญทางนี้ค่ะ ประธานจง ไม่เจอกันนานเลยนะ คุณชายรอง คุณมานี่ได้ยังไง ขออภัยที่ไม่ได้ไปต้อนรับอะมานั่ง ครั นั่ง บ คุณอยากดื่มชาหรือว่ากาแฟดี กาแฟก็ได้ครับ ขอบคุณครับ กาแฟ อืม เชิญนั่ง ขอโทษนะครับ ประธานจง ครั้งที่แล้วหลังจากเจอคุณ ผมนะอยากหาโอกาสมาเยี่ยมคุณอยู่ตลอด แต่ช่วงนี้มีเรื่องกลุ้มใจมากจริง ไม่เป็นไร ขอเพียงมีวาสนาก็ต้องได้พบกัน วันนี้พวกเราก็ได้เจอกันแล้ว เฮ้อ ๆ บอกตามตรงนะครับ วันนี้ที่มาผมมีเรื่องเล็กน้อยอยากรบกวนคุณสักหน่อย คุณชายรองพูดมาได้เลย ผมยินดีช่วยเหลือเสมอ คุณเรียกผมว่าหงเซินก็ได้ครับ เพราะว่าต่อหน้าคุณ ผมก็เป็นแค่ผู้น้อย ได้ งั้นผมไม่เกรงใจแล้ว หงเซิน ผมมีเพื่อนคนหนึ่งเขาเป็นแฟนคลับของคุณหลี คุณหลีคนนี้ หมายถึงหลีเมี่ยวหานใช่ไหม ใช่แล้วครับ เพราะงั้นเลยอยากขอให้ประธานจงช่วยผม แนะนำให้รู้จักหน่อย